วัสดีค่ะวันนี้นะคะเราจะพามากินลาบก้อยเนื้อสุกกับอืมก้อย30กีบหรือว่าผ้าขี้ริ้วขาวนั่นเองเป็นชิ้นส่วนผักแก้มเราก็จะมีผักนี่เลยค่ะใบบัวบกแล้วก็อย่างละใบ กระหล่ำแค่นั้นนะคะมาเรามาเริ่มกันเลยกินกับข้าวเหนียวอันนี้ซื้อมานะไม่ได้ทำเองอยากกินขมนะขมบางคนก็ไม่กินหรอกเนื้อตากล้องเขาไม่กินเนื้อเราก็เลยขอกินคนเดียวนะคะกินก่อนเลยขอชิมก่อนคำแรกอร่อยแต่ว่าสั่งเผ็ดน้อยนะอันนี้เป็น30กีบขาวสั่งขมมาเหมือนกัน30กีบขาวนะจ๊ะตอมน้อยอร่อยขมใส่ดีตัวนี้30กีบดำเราไม่กินดิบนะคะเรากินสุกแต่ว่าขมแต่เป็นเนื้อ
ใบบัวบกอร่อย